สบายดีทุกๆคนเนาะโอเค hello friends hello everybody's on YouTube welcome to our Lao lesson today's lesson is about simple conversations with a tourist okay let's enjoy and learn all together here we go สบายดี hello สบายดี hello เจ้ามาจากไสเจ้ามาจากไส Where are you from? Or you can say, Where do you come from? เจ้ามาจากไส Where are you from? Where do you come from? ข้อยมาจากประเทศจีนข้อยมาจากประเทศจีน I come from China ข้อยมาจากประเทศจีน I come from China เจ้าอาศัยอยู่ไสในประเทศจีนเจ้าอาศัยอยู่ไสในประเทศจีน Where do you live in China? เจ้าอาศัยอยู่ไสในประเทศจีน Where do you live in China? อาศัย to live ใน in ข้อยอาศัยอยู่ปักกิ่งข้อยอาศัยอยู่ปักกิ่ง I live in Beijing ข้อยอาศัยอยู่ปักกิ่ง I live in Beijing นี่แม่นถือทำอิฐที่เจ้ามาประเทศลาวนี่แม่นถือทำอิฐที่เจ้ามาประเทศลาว Is it your first time coming to Laos นี่แม่นถือทำอิฐที่เจ้ามาประเทศลาว Is it your first time coming to Laos ถือทำอิฐ at the first time แม่นแล้วนี่แม่นถือทำอิฐของข้อยแม่นแล้วนี่แม่นถือทำอิฐของข้อย Yes this is my first time แม่นแล้วนี่แม่นถือทำอิฐของข้อย Yes this is my first time เจ้ารู้สึกแนวใดกับประเทศลาวเจ้ารู้สึกแนวใดกับประเทศลาว How do you feel about Laos เจ้ารู้สึกแนวใดกับประเทศลาว How do you feel about Laos รู้สึก feel สวยงามหลายและผู้คนเป็นมิตรสวยงามหลายและผู้คนเป็นมิตร Very nice and people are friendly สวยงามหลายและผู้คนเป็นมิตร Very nice and people are friendly ครั้งนี้มาประเทศลาวมีจักคนมานำเจ้าครั้งนี้มาประเทศลาวมีจักค
คนมานำเจ้า How many people have come with you to Laos this time ครั้งนี้มาประเทศลาวมีจักคนมานำเจ้า How many people have come with you to Laos this time ครั้งนี้ this time พวกเขามานำกัน4คนพวกเขามานำกัน4คน We came together 4 people พวกเขามานำกัน4คน We came together 4 people นี่แม่นหมูของเจ้าวะนี่แม่นหมูของเจ้าวะ Is this your friend นี่แม่นหมูของเจ้าวะ This is your friend นำกัน together หมูเพื่อน friend บ่แม่นลาวแม่นเมียของข้อยบ่แม่นลาวแม่นเมียของข้อย No she is my wife บ่แม่นลาวแม่นเมียของข้อย No she is my wife เจ้าจะพักอยู่ประเทศลาวดนปานใดเจ้าจะพักอยู่ประเทศลาวดนปานใด How long will you stay in Laos เจ้าจะพักอยู่ประเทศลาวดนปานใด How long will you stay in Laos เมีย wife พักอยู่ stay ข้อยจะพักอยู่ที่นี่5 มื้อข้อยจะพักอยู่ที่นี่5 มื้อ I will stay here for 5 days ข้อยจะพักอยู่ที่นี่5 มื้อ I will stay here for 5 days เจ้าจะไปไสต่อเจ้าจะไปไสต่อ Where are you going next เจ้าจะไปไสต่อ Where are you going next ข้อยจะไปประเทศไทยและไปเที่ยวบางกอกข้อยจะไปประเทศไทยและไปเที่ยวบางกอก I am going to Thailand and travel in Bangkok ข้อยจะไปประเทศไทยและไปเที่ยวบางกอก I'm going to Thailand and travel in Bangkok เจ้าจะกลับประเทศของเจ้าตอนใดเจ้าจะกลับประเทศของเจ้าตอนใด When will you return to your country เจ้าจะกลับประเทศของเจ้าตอนใด When will you return to your country ตอนใด When เดือนหน้าเดือนหน้า next month เดือนหน้า next month ขอโทษเจ้าชื่อหยังขอโทษเจ้าชื่อหยัง Excuse me what is your name ขอโทษ
เจ้าชื่อหยัง Excuse me what is your name ข้อยชื่อจินหลงและเจ้าเดข้อยชื่อจินหลงและเจ้าเด My name is Jin Long and you ข้อยชื่อจินหลงและเจ้าเด My name is Jin Long and you ข้อยชื่อจอห์นข้อยชื่อจอห์น My name is John ข้อยชื่อจอห์น My name is John ดีใจที่ได้พบเจ้าจอห์นดีใจที่ได้พบเจ้าจอห์น Nice to meet you John ดีใจที่ได้พบเจ้าจอห์น Nice to meet you John ข้อยก็ชื่นเดียวกันข้อยก็ชื่นเดียวกัน Me too ข้อยก็ชื่นเดียวกัน Me too ชื่น Happy Joy เดียวกัน Similar Same ลาก่อน Goodbye ลาก่อน Goodbye โชคดี Good luck โชคดี Good luck Thank you for spending time to join my Lao session. See you all next time. Goodbye. ลาก่อน